ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้กินข้าวกับลาบเท่าเด้อโอ้ลาบเท่าใส่ป่นครับแซ่บทั่วปีใส่ทั่วปีครับซอยแบบทั่วปีลงน้ำเด้อพี่น้องเด้อมาลองเบิ่งกินทั่วปีนี่ทั่วปีเฮาพี่น้องครับมาเด้อกินข้าวน้ำกันพี่น้องแซ่บๆเลยเขาก็ยังเป็นเขาใหม่อยู่หอมพี่น้องเขาหนึ่งใหม่เขาหนึ่งห่อนเด้อพี่น้องกินกับลาบเท่าเมนูแปลกๆพิสดารพี่น้องให้พี่น้องใส่คือคืนน้ำเด้อพี่น้องเด้อจะคือคืนน้ำแซ่บพี่น้องแซ่บครับว้าวแซ่บขนาดพี่น้องกวาดทานเหมือนนี่กวาดทานคนหนึ่งเก็บบักพริกคนหนึ่งกวาดทานกินข้าวแล้วกวาดทานพี่น้องเขาเศร้าต้องการเนื้อพี่น้องดาบเท่าไม่เคยกินผมมันเคยกินสิไม่สดๆหอนๆพี่น้องเท่าขนาดเลยพี่ดาบเท่าโอ้แซ่บพี่น้องสุดยอดใส่กันก็คืนใส่ก็คืนใส่ป่นปลานะครับผักบัวแดงโอ้จะไม่แสบพี่น้องอยากให้มากินกันเนี่ยหอมห่วยพี่น้องโอ้หมองเก่าเวลาเดิมกินเขาอยู่หมองเก่าเวลาเดิมสับหามั่นใจกันเลยบุกตัวนี่ข้าวผัดกะเพราเงินใช่ไม่รู้พักกระเดาหน่อยมันขมบอกพี่ก็บอกพี่หนังพี่ผมเลยเอาพริกเมียงนะพี่น้องเอาพริกเบิดบ่อยากพริกปลูกเอง กินจนบ่อยากแบบทำยังไงแบบทำยังไงแซ่บดอกน้ำหอนจะบอกคนเนาะ
ข้าวหน้าต่างหากครับนี่พูด โง่บักเกลือแล้ว กินไปวัด ใช่ปะ หึ ใช่ปะไม่ตีเกลือไปเลย มากินข้าว ตาโลข้างบนอย่างดูเป็นปลาเผาพอดีเป็นตาโล บ้อนเบิด พี่น้องเคยกินบอเฮ็ดตาโลพี่น้องเมนูเคยเฮ็ดกินใส่ลาบเท่าเฮ็ดตาโลใส่ลาบเท่าพี่น้องแซ่บลาบเท่ากับเฮ็ดตาโลใส่กันใส่ข้าวคั่วได้หลายที่หลายเนี่ย ไม่รู้ว่าจะหัวจะบอกว่าสิโปะ สุดตัวเนาะโอ้ยแซ่บอย่าบอกใคร มาเด้อ FC วัดสุโขทุกคนเด้อพี่น้อง FC เอ้าทั้งเก่าได้ไหมมากินลาบเท่าต้องกันเมนูลาบเท่าแซ่บพี่น้องโอ้แซ่บพี่น้องอย่าบอกใครมีขอบพวกอิ่มอย่าแซ่บมั่นไปเลย ว่าตอง แซ่บร้อยมาเด้อพี่น้องมาหลอดเท่ามาหลับเท่า น้อยมากดิน้อยมาก ครับครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านั้นพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้นะพี่น้องเด้อ
ทั้ง FC เก่าใหม่ครับพี่น้องครับครับ สวัสดีครับ เอาไป